จุดนี้ใหญ่มากเลยครับต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเพราะว่าปลูกคนมันปลูกแตงตรงนี้แถวนี้ปลูกแตงโมคนนึงปลูกกล้วยมาลงมันอ้วนดีมากดูต้นๆครับใหญ่ทุกต้นเลยดูครับนี่ก็เพิ่งปลูกน่อเยอะแยะเลยไม่ถีปลูกเลยเม็ดตีเลยดูครับไม่ออกปีเลยทุเรียนต้นนี้ทุเรียนเห็นแตกยอดแล้วครับ